สวัสดีครับคลิปนี้มาเล่าถึงการใช้งาน Quick Connect นะครับมาดูว่า Quick Connect จะมีประโยชน์ยังไงได้บ้างนะครับการใช้งานจากภายนอกจำเป็นต้องมีตัวเชื่อมต่อนะครับทาง Synology เขาได้ออกแบบเรื่อง Quick Connect มาเพื่อเป็นจุดเชื่อมการใช้งานระหว่างมือถือหรืออุปกรณ์ที่อยู่ภายนอกออฟฟิศหรือภายนอกบ้านซึ่งเราจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกลับเข้ามาหา NAS Synology นะครับซึ่งปกติแล้วการเชื่อมต่อจากภายนอกเข้ามามี 2 วิธีใหญ่ๆนะครับวิธีแรกคือเชื่อมต่อ Direct เป็นแบบเดิมแบบที่เขาตั้งค่าให้กับกล้องวงจรปิดสมัยก่อนนะครับเป็นการเชื่อมต่อผ่าน DDNS เข้ามาหาขาแวนของเราเตอร์แมปพอร์ตจากเราเตอร์เข้ามาหา NAS นะครับซึ่งแบบนี้เราสามารถตั้งค่า VPN ได้ด้วยนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือเรื่องของการใช้ Quick Connect ที่ทาง Synology เขาออกแบบมาให้นะครับคุณสามารถตั้งค่าได้เลยอยู่ที่ Control Panel นะครับแล้วก็ External Access นะครับ Quick Connect อยู่ตรงนี้คุณสามารถเลือกชื่อได้เองเลือกอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำและ Apply ไปนะครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่าคุณสามารถ Access Synology เว็บหน้านี้จากภายนอกได้ให้คุณก๊อปตัวนี้เก็บไว้นะครับเขาก็จะมีการแมปจากภายนอกเข้ามามีการใส่ชื่อเพื่อให้เห็นหน้าจอล็อกอินตัวนี้ได้นะครับถ้าคุณ Copy เอาไว้แล้วคุณสามารถ Access ได้ทุกเมื่อเลยนะครับแล้วในส่วนถัดไปก็จะมี Advanced นิดหน่อยครับเป็นการเปิดให้ Quick Connect Relay Service ซึ่งเขาจะเปิดโดย Default อยู่แล้วนะเปิดอยู่แล้วนะครับคุณจะปิดก็ได้เพื่อที่จะให้สวิตช์เหล่านี้สามารถใช้งานผ่าน Quick Connect ได้นะครับสวิตช์ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์บนมือถือทั้งหมดเลยบนแอปบนมือถือนะครับจะเป็น DS File DS Note DS Video Synology Chat Synology Drive พวกนี้ใช้งาน Quick Connect ทั้งหมดเลยเพื่อย้อนกลับมาหา NAS Synology ของเรานะครับรวมถึงไฟล์ Sharing DSM นะครับก็แอพพลายไปเท่านี้เลยครับคุณก็สามารถที่จะใช้แอปบนมือถือเชื่อมต่อผ่าน Quick Connect ชื่อนี้กลับเข้ามาได้แล้วนะครับง่ายมากชื่อนี้จะไปปรากฏอยู่ใน Account ของ Synology Account บนอินเทอร์เน็ตนะครับกรณีที่คุณ Register ไปแล้วผ่านเมนูด้านล่างตรงนี้ Synology Account นะครับเวลาที่คุณล็อกอินเข้าไปดู Account ของคุณว่าประกันเรือเท่าไหร่มีการต่อประกันเพิ่มไหมมีอุปกรณ์อะไรบ้างบนเว็บ Synology นะครับคุณก็จะเห็นชื่อ Quick Connect อยู่ในนั้นข้อมูลต่างๆอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาดูที่ External Access เช่นเดียวกันครับตัวนี้หลังจากที่คุณทำเรื่องของ Quick Connect แล้วคุณสามารถเปิดมือถือดาวน์โหลดแอปแล้วก็เชื่อมต่อเข้ามาได้เลยการเปิด Quick Connect เนี่ยง่ายมากนะครับขอแค่ชื่อไม่ซ้ำเขาจะเช็คได้อยู่แล้วนะครับส่วนคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะเล่าถึงการเปิดใช้งาน DDNS แล้วก็มีแนะนำเรื่อง VPN ทำไมถึงต้องเป็น DDNS นะครับมันต่างจาก Quick Connect ก็คือ DDNS เนี่ยเป็นการกึ่งทำเองครับเป็นการเข้าจากภายนอกบ้านโดยตรงเข้ามาที่ขาแวนของคุณขาแวนของอินเทอร์เน็ตออฟฟิศหรือขาแวนของเราเตอร์บ้านแล้วตรงเข้ามาเลยครับไม่ได้ผ่าน Synology Server นะครับไม่มีตัวกลางความเร็วจะมากกว่าแบบใช้ Quick Connect เล็กน้อยนะครับก็จะเป็นแบบนั้นส่วนชอบแบบไหนถ้าเกิดเป็นสตรีมมิ่งครับการใช้งาน Quick Connect เนี่ยอาจจะมีกระตุกบ้างในบางจังหวะแต่ถ้าเกิดเป็นใช้งานแบบ DDNS หรือ VPN เข้ามาโดยตรงเนี่ยจะสมูทมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวก Document พวกสไลด์ก็ใช้งานได้อยู่แล้วครับทั้งคู่ Quick Connect ก็ไม่ได้กระตุกอะไรเพราะว่าเขาสามารถที่จะโหลดได้อยู่แล้วจะใช้วิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณเลือกใช้ได้ตามชอบนะครับถ้าเกิดว่าใช้วิธีหนึ่งกระตุกก็เปลี่ยนไปใช้อีกวิธีหนึ่งทั้ง2วิธีก็ได้นะครับผมก็มีลงแอป Synology บนมือถือไว้เยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้เป็นแอปใน iPhone นะครับมี Synology Drive มี Photo Mobile มี Active Insight แล้วก็ Moment DS File DS Cam แล้วก็อื่นๆตามนี้เลยนะครับผมจะสาธิตหลังจากที่เราตั้งค่า Quick Connect แล้วรู้แล้วว่าเป็นชื่ออะไรนะครับสิ่งที่คุณสามารถใช้งานได้เลยคือแอปพื้นฐานที่เขาโชว์เมื่อสักครู่นะครับ DS File คุณสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับในการใช้งาน DS File คือจะวิวโฟลเดอร์ที่มีอยู่บน NAS Synology ทั้งหมดนะครับไม่แนะนำให้ User ใช้งานด้วยเพราะว่าถ้าเป็น User ธรรมดาเนี่ยมันจะเห็นหมดเลยเห็นทุกโฟลเดอร์เลยมันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ
ถ้าเราใช้ที่บ้านก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่มี user เยอะๆอยากต้องการที่จะจัดการ permission ให้ดูดีนะครับดูปลอดภัยแนะนำเป็น Synology Drive นะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วตัวนี้ผมใช้ชื่อเห็นไหมครับตัวนี้เป็น th home dsm 420ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับในการใช้งานก็ให้คุณโหลดแอป DS File มานะครับหลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ครบเดี๋ยวผมจะล็อกออฟออกให้ดูก่อนว่ากรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับผมจะล็อกเอาท์ออกเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับหลังจากที่คุณดาวน์โหลด DS File มาก็ให้คุณกรอกชื่อตัวบนสุดเป็น Quick Connect นะครับหลังจากนั้นใส่ User และ Password ตัวนี้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ Password ก็เป็นพาสเวิร์ดเดียวกับตอนที่คุณล็อกอินหน้าเว็บ Synology Console นั่นแหละบนเว็บไซต์นะครับหลังจากนั้นก็ล็อกอินเขาก็จะเชื่อมต่อจากข้างนอกนะครับจากข้างนอกเลยได้จาก Wi-Fi ในบ้านได้ผมเปิด Wi-Fi ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอ้อมไปด้านนอกไปหาเซิร์ฟเวอร์ Synology ก่อนแล้วกลับมาการใช้งาน DS File ผ่าน Quick Connect ไม่ได้จำเป็นต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเดี๋ยวผมจะล็อกออฟออกอีกครั้งแล้วโชว์ให้ดูนะครับผมจะปิด Wi-Fi นะตอนนี้ปิด Wi-Fi ไปแล้วนะครับผมจะล็อกอินใหม่เขาก็จะล็อกอินผ่าน 5G วนกลับเข้ามานะครับโดยที่ตัว NAS Synology Server จะเป็นคนแมปเขาเรียกว่าเชื่อมระหว่างตัว NAS ของเรากับมือถือเครื่องนี้คุณสามารถดูจากนอกบ้านได้นะครับผมจะทดสอบเปิดวิดีโอให้ชมผ่านการใช้งาน DS File ด้วย Quick Connect นะครับมาดูกันตัวนี้เป็นวิดีโอของการตั้งค่า IMU นะครับโดยผู้ใช้ตัวจริงแต่ผมปกติแล้วก็จะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยจริงๆปัจจัยของการกระตุกเนี่ยน่าจะมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเนื่องจากว่าเราจำเป็นจะต้องดูวิดีโอภายนอกนั่นคือการอัปโหลดถ้าเกิดใครอินเทอร์เน็ตอัปโหลดช้าๆเนี่ยอาจจะมีผลกับความเร็วพวกนี้นะครับมีกระตุกบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยควรจะไม่กระตุกแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าสตรีมแล้วกระตุกแบบนี้คือมันจบเลยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการใช้งานการเข้าถึง Synology ไฟล์ Document ด้วยการใช้งาน Quick Connect นะครับ Quick Connect ก็เป็นอะไรที่สะดวกดีเข้าเปิด Document เข้าใช้งานข้อมูลอื่นๆเห็นไฟล์โดยตรงเลยนะครับแบบนี้คุณสามารถที่จะดูข้อมูลดูรูปดูอะไรพวกนี้นะครับในเรื่องของการดูรูปดูอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างเร็วดีนะครับเนี่ยเร็วดีนะไม่ได้กระตุกอะไรเลยแต่ถ้าเป็นสตรีมมิ่งมันอาจจะมีกระตุกบ้างเพราะว่ามันต้องใช้ความเร็วสูงจริงๆนะครับคุณสามารถที่จะเข้าถึง NAS ได้ง่ายสุดก็คือผ่าน DS File นี่แหละครับแล้วก็โดยการเชื่อมต่อผ่าน Quick Connect นะครับก็เอาวิธีการตั้งค่า Quick Connect มาให้ชมประมาณนี้นะครับสั้นๆเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูการใช้งาน Quick Connect กับ Synology Drive ครับสวัสดีครับ